มาครับน้องเราเล่นฟรีไฟนะครับรหัสใหม่นะครับก็รหัสเก่าไม่อยากจะมองนะครับบอกแค่นั้นแหละไม่พูดอะไรเยอะนะเจ็บคอกระจายบอก่อนนะเล่นสตาร์ก่อนไปเสือกนะไปเล่นไม่มีอะไรเล่นเฉยๆไปไม่ได้เล่นนาน5 เดือนแล้วไม่ต้องสอนมาโหยมิเกลก็โดดว่ะเนี่ยดูหลังของโอ้โหไม่ได้เล่นนานแล้วมีดนตรีด้วยบีมาดีกว่าก็ลกแรกนะมีเด็กกระโปรงพลทหารเกลเปล่าวะใช่ไปเกาะ3ไม่ดิก็เก็บไปก่อนนะฮะลงมาทีเล่นก็ได้ปืนก็เก็บไปก่อนเจอคนก็ยิงแม่งเจอแล้ว
ไปไหนแตกไปผมก็ไม่ค่อยชอบนะไอ้ฝามันอะไม่ได้โหดอะไรนะกระปุกเท่านั้นไปเดี๋ยวเขายิงกันไปก่อนแตกแตกเรื่อยๆครับเอาแบบว่าเอาแบบง่ายๆกันขึ้นพลิกดีกว่านะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีแน่วันนี้มีแน่โอ้โหเกือบโดนสเปซดีโอ้โห
โหโอ้โหโอ้โหค้างว่ะไม่คุ้ม